สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเป็นแกนกระดาษแกนของเทปใสนะครับผมแล้วก็เป็นกระดาษแข็งนะครับที่นี้ก็จะมาทำกล่องใส่ของได้สารพัดประโยชน์โอเคครับติดตามชมกันนะครับผม